นานถึง5ศตวรรษในยุคหินใหม่มีเมืองโบราณแห่งหนึ่งในจีนได้เจริญรุ่งเรืองรอบพีระมิดอันยิ่งใหญ่ในตำแหน่งที่ห่างไกลจนกลายเป็นหนึ่งในเมืองที่ใหญ่ที่สุดในโลกในขณะนั้นปัจจุบันรู้จักกันในชื่อซือเหมาซึ่งชื่อที่แท้จริงในอดีตยังคงเป็นปริศนาซือเหมารุ่งเรืองในดินแดนอันห่างไกลและแห้งแล้งของมณฑลซานซีตั้งแต่ 2,300 ถึง 1,800 ปีก่อนคริสต์ศักราชก่อนที่จะถูกทิ้งร้างไปอย่างกระทันหันและลึกลับไม่มีเอกสารโบราณฉบับใดบันทึกถึงเมืองทางตอนเหนือแห่งนี้ไม่มีคำบอกใบ้ว่าเป็นแหล่งกำเนิดของอารยธรรมจีนจนกระทั่งการค้นพบต่างๆได้บอกเล่าเรื่องราวว่าอารยธรรมจีนอาจมีจุดเริ่มต้นหลายแหล่งและซือเหมาคือหนึ่งในนั้นในคลิปนี้อับดุลเฮทูบจะพาทุกคนไปสำรวจซือเหมาแหล่งโบราณคดียุคหินใหม่ที่ใหญ่ที่สุดในจีนเมืองที่ครั้งหนึ่งเคยรุ่งเรืองและหายสาบสูญไปจากหน้าประวัติศาสตร์ซึ่งการค้นพบนี้กลายเป็นหนึ่งในการค้นพบทางโบราณคดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกในศตวรรษนี้1. แหล่งโบราณคดีอายุ 4,300 ปีชุมชนยุคหินที่ใหญ่ที่สุดในจีนในดินแดนอันแห้งแล้งทางตอนเหนือของจีนณมณฑลซานซีใกล้ขอบทะเลทรายออดอสมีเมืองโบราณซ่อนตัวอยู่นานกว่า 4,300 ปีชื่อของมันคือซือเหมาแหล่งโบราณคดีที่เปลี่ยนทุกสิ่งที่เราเคยรู้เกี่ยวกับจุดกำเนิดของอารยธรรมจีนซือเหมาถูกค้นพบครั้งแรกในปี 1976 เดิมทีนักวิจัยเข้าใจว่านี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของกำแพงเมืองจีนแต่เมื่อเวลาผ่านไปนักวิจัยได้ทำการสำรวจอย่างละเอียดพวกเขาพบว่ามีบางสิ่งที่เก่าแก่และซับซ้อนกว่านั้นถูกฝังอยู่ที่นั่นซึ่งนับว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการค้นพบเมืองโบราณซือเหมาอายุ 4,300 ปีที่สาบสูญและได้รับการประกาศให้เป็นอนุสรณ์สถานวัฒนธรรมแห่งชาติในปี 2006 ต่อมาในปี 2011 การขุดค้นอย่างจริงจังได้เริ่มต้นขึ้นก่อนจะมีการเปิดเผยข้อมูลที่น่าทึ่งเกี่ยวกับอารยธรรมยุคหินใหม่ในจีนเมืองซือเหมามีอายุย้อนไปถึง 2,300 ปีก่อนคริสต์ศักราชตรงกับปลายยุคหลงซานยุคที่การเกษตรและชุมชนขนาดใหญ่เริ่มรุ่งเรืองเมืองนี้ครอบคลุมพื้นที่กว่า 4 ตารางกิโลเมตรทางตอนเหนือของแม่น้ำเหลืองซึ่งเป็นพรมแดนสำคัญของจีนโบราณมานานกว่า 2,000 ปีไม่ใช่แค่หมู่บ้านเล็กๆแต่เป็นชุมชนยุคหินที่ใหญ่ที่สุดที่เรารู้จักในจีนปัจจุบันทีมขุดค้นพบเมืองหินที่มีป้อมปราการขนาดมหึมาโครงสร้างที่ซับซ้อนเกินความคาดหมายในยุคนั้นพบพีระมิดแบบขั้นบันไดสูง70เมตรสิ่งประดิษฐ์หรูหรานับพันชิ้นตั้งแต่หยกไปจนถึงเครื่องมือฝีมือชั้นสูงซึ่งบ่งบอกถึงความมั่งคั่งและอำนาจของผู้ปกครองและชนชั้นนำที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่าคือตำแหน่งของเมืองนี้ตั้งอยู่บริเวณชายขอบทะเลออดอสไม่ใช่ที่ราบตอนกลางที่เราเคยเชื่อว่าเป็นจุดเริ่มต้นของอารยธรรมจีนซึ่งเกิดขึ้นช้ากว่าซือเหมาราว500 ปีการค้นพบนี้เผยให้เห็นเส้นทางสู่ความเป็นเมืองที่ไม่เหมือนใครในประวัติศาสตร์จีนอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่แต่กลับไม่เคยถูกบันทึกในเอกสารโบราณใดๆ 2. ค้นพบพีระมิดรูปแกะสลักลึกลับและป้อมปราการที่เก่าแก่ที่สุดในจีนจากการขุดค้นอย่างละเอียดนักโบราณคดีได้ค้นพบพีระมิดแบบขั้นบันไดสูง70เมตรฐานกว้าง59เอเคอร์มี11ชั้นสร้างจากหินและดินเหนียวอัดแน่นบนยอดสูงสุดมีพระราชวังขนาดใหญ่ที่ทำจากไม้และดินอัดพบอ่างเก็บน้ำขนาดมหึมาเทียบได้กับปริมาตรของสระว่ายน้ำโอลิมปิกถึง50สระใกล้กันยังมีโรงงานฝีมือและซากบ้านเรือนที่บอกเล่าเรื่องราวชีวิตประจำวันรอบเมืองมีกำแพงหินทั้งชั้นในและชั้นนอกความหนาเฉลี่ย 2.5 เมตรรอบนอกยาว 5,700 เมตรรอบใน 4,200 เมตรมีประตูทางเข้าเพียงทางเดียวล้อมรอบด้วยหอคอยและป้อมปราการแตกต่างจากกำแพงดินทั่วไปในยุคหลงซานจึงนับเป็นป้อมปราการหินที่เก่าแก่ที่สุดในจีนยังมีการพบรูปแกะสลักลึกลับกว่า70ชิ้นตั้งแต่งูสัตว์ประหลาดไปจนถึงใบหน้าครึ่งมนุษย์ครึ่งสัตว์ซึ่งลวดลายเหล่านี้คล้ายคลึงกับลวดลายในยุคสำริดของราชวงศ์ซางและโจวแต่เกิดขึ้นที่นี่ก่อนที่ราบตอนกลางถึง500ปีนักโบราณคดีสันนิษฐานว่าอาจเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังทางศาสนาหรือการแสดงอำนาจของผู้นำเมืองที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือการออกแบบของกำแพงนี้ไม่ใช่แค่เพื่อความสวยงามเท่านั้นเนื่องจากมีการค้นพบโครงสร้างที่ยื่นออกมาจากกำแพงเมืองที่เรียกว่าม้าเมียนหรือฮอตเฟสมุมที่ล่อให้ศัตรูเข้ามาในจุดที่สามารถโจมตีข้าศึกได้จาก3ทิศทางการออกแบบนี้กลายเป็นต้นแบบของกำแพงเมืองโบราณของจีนโดยเฉพาะในช่วงราชวงศ์ต่างๆเช่นราชวงศ์ฮั่นราชวงศ์ถังและราชวงศ์หมิงของจีนในเวลาต่อมาและถึงแม้ว่าการขุดค้นจะยังไม่เสร็จสมบูรณ์
แต่ก็เป็นหลักฐานที่ทำให้นักวิจัยเชื่อว่าเมืองนี้ถูกสร้างขึ้นท่ามกลางเขตความขัดแย้งดินแดนชายแดนที่เต็มไปด้วยสงครามมานานนับพันปี 3. การค้นพบอันน่าสยดสยองใต้กำแพงด้านตะวันออกของเมืองซือเหมาทางเข้าหลักของเมืองทีมนักโบราณคดีได้ขุดพบหลักฐานที่ทั้งน่าสนใจและน่าสยดสยองเกี่ยวกับพิธีกรรมโบราณในหลุม6หลุมใต้กำแพงพบกะโหลกศีรษะมนุษย์หลาย10หัวโดยไม่มีโครงกระดูกอื่นติดมาด้วยร่องรอยบนกะโหลกเผยให้เห็นถึงการถูกตีและถูกเผาบ่งชี้ว่าเป็นพิธีกรรมสังเวยมนุษย์เพื่อวางรากฐานกำแพงเมืองการวิเคราะห์เผยว่าเหยื่อเกือบทั้งหมดเป็นเด็กสาววัยรุ่นซึ่งอาจเป็นเฉลยศึกจากดินแดนใกล้เคียงการค้นพบนี้คือร่องรอยที่ชัดเจนที่สุดของการบูชามนุษย์ที่เก่าแก่ที่สุดในประวัติศาสตร์จีนเหนือหลุมฝังศพเหล่านี้มีหินบนกำแพงระเบียงสูงถูกแกะสลักเป็นลายข้าวหลามตัดราวกับดวงตาขนาดใหญ่ที่จ้องมองลงมานอกจากนี้ยังพบหยกสีดำและเขียวเข้มนับพันชิ้นฝังในกำแพงและโครงสร้างทั่วเมืองด้วยความเชื่อว่าจะช่วยป้องกันสิ่งชั่วร้ายนักโบราณคดีจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียกล่าวว่าการบูชายันครั้งใหญ่ที่ซือเหมามีความรุนแรงในระดับที่ไม่เคยพบมาก่อนในจีนยุคแรกอาจเป็นจุดกำเนิดของพิธีกรรมที่ส่งต่อไปยังราชวงศ์ซางราชวงศ์แรกที่มีทั้งหลักฐานเอกสารและโบราณคดีก่อนที่ราชวงศ์ต่อมาจะยุติธรรมเนียมอันน่าสะพรึงนี้ 4. ค้นพบหลักฐานเก่าแก่ที่สุดในโลกของพินปากเครื่องดนตรีโบราณนักโบราณคดีจากสถาบันโบราณคดีมณฑลซานซีค้นพบชิ้นกระดูก20ชิ้นที่เหมือนกันลักษณะบางเรียบและโค้งยาวประมาณ 8-9 เซนติเมตรกว้าง1เซนติเมตรทำจากกระดูกสัตว์แรกเริ่มคิดว่าเป็นหวีหรือเข็มกลัดผมแต่นักวิชาการด้านดนตรีระบุว่าเป็นพินปากหรือที่เรียกว่าโคเซียนในภาษาจีนเครื่องดนตรีโบราณชิ้นนี้มีอายุย้อนไปถึง 2,300 ถึง 1,800 ปีก่อนคริสต์ศักราชอาจเป็นพินปากที่เก่าแก่ที่สุดในจีนชิ้นกระดูกเล็กๆนี้ออกแบบมาให้สร้างเสียงจากการสั่นสะเทือนผ่านช่องปากแสดงให้เห็นว่าชาวซือเหมารู้จักศิลปะแห่งเสียงและมีความคิดสร้างสรรค์ตั้งแต่ยุคหินใหม่การค้นพบนี้เป็นก้าวสำคัญในการศึกษาดนตรีโบราณของจีนพินปากนี้อาจมีบทบาทในชีวิตประจำวันหรือพิธีกรรมของชาวซือเหมาและที่น่าทึ่งคือพินปากแพร่กระจายไปยังกว่า100กลุ่มชาติพันธุ์ทั่วโลกบ่งบอกถึงการติดต่อและการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมในยุคก่อนประวัติศาสตร์ซึ่งอาจมีจุดเริ่มต้นจากที่นี่ 5. พบซากเมืองเล็กๆล้อมรอบบ่งบอกถึงการเป็นเมืองศูนย์กลางการปกครองการค้นพบล่าสุดเปิดเผยว่าซือเหมาเป็นเพียง1ใน70แหล่งของการตั้งถิ่นฐานยุคหินที่พบในมณฑลซานซีโดยมีซากเมืองเล็กๆที่เปรียบเสมือนดวงจันทร์ที่โคจรรอบแหล่งโบราณคดีซือเหมาบ่งบอกว่าอาจเคยเป็นเมืองหลวงของรัฐโบราณที่มีประชากรราว 10,000 ถึง 20,000 คนนอกจากนี้ยังพบเครื่องปั้นดินเผาและวัตถุโบราณมากมายเช่นหยกที่มีต้นกำเนิดมาจากระยะไกลกว่า 1,600 กิโลเมตรและกลองหนังจระเข้จากทางใต้ของจีนแสดงถึงการค้าทางเหนือถึงใต้ที่กว้างขวางบ่งบอกว่าที่นี่คือศูนย์กลางของเขตอิทธิพลที่เชื่อมโยงกับวัฒนธรรมอื่นๆทั่วดินแดนที่วันนี้คือจีนการค้นพบนี้เปิดมุมมองใหม่ให้กับการเล่าเรื่องจุดกำเนิดของอารยธรรมจีนการก่อตัวของรัฐจากเมืองที่ถูกลืมสู่หลักฐานที่ยืนยันว่ารากฐานของความเจริญไม่ได้จำกัดอยู่แค่ที่ราบตอนกลางลุ่มแม่น้ำเหลืองแต่เริ่มจากดินแดนที่ห่างไกลที่ชายขอบทะเลทรายเร็วกว่าที่ราบตอนกลางถึง 300 ถึง 500 ปีเมืองโบราณนี้อาจเกี่ยวข้องกับจักรพรรดิเหลืองในตำนานความลึกลับของเมืองโบราณซือเหมาทำให้เกิดข้อสันนิษฐานว่าอาจเชื่อมโยงกับหนึ่งในตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจีนอย่างจักรพรรดิเหลืองผู้ที่ถูกยกย่องว่าเป็นผู้ก่อตั้งอารยธรรมจีนและบิดาแห่งประชาชนชาวฮั่นตามบันทึกใน Record of the Grand Historian โดยซือหมาเชียนเขียนว่าจักรพรรดิเหลืองเกิดและปกครองในบริเวณที่วันนี้คือมณฑลซานซีหรือเหินหนานทำให้นักวิชาการบางคนสันนิษฐานว่าซือเหมาอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรหรือวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับตำนานนี้เบาะแสที่น่าตื่นเต้นมาจากการวิเคราะห์ DNA ของโครงกระดูกมนุษย์จากซือเหมาซึ่งชี้ว่าชาวเมืองนี้มีส่วนในเชื้อสายของชาวฮั่นในปัจจุบันอย่างไรก็ตามการเชื่อมโยงนี้ยังไม่ได้รับการยืนยันผู้เชี่ยวชาญเตือนว่ายังเร็วเกินไปที่จะสรุปผลเนื่องจากช่วงชีวิตของจักรพรรดิเหลืองตามตำนานไม่ตรงกับอายุของซือเหมาที่เจริญรุ่งเรืองราว 2,300 ถึง 1,800 ปีก่อนคริสต์ศักราช
และจักรพรรดิเหลืองเป็นเพียงตัวละครในตำนานไม่มีหลักฐานวรรณคดีใดยืนยันว่ามีตัวตนจริง 7. สาเหตุที่เมืองทั้งเมืองถูกทิ้งร้างไปยังคงเป็นปริศนาซื้อเหมาเมืองโบราณที่ครั้งหนึ่งเคยรุ่งเรืองเกือบครึ่งสหศตวรรษแต่แล้วก็ถูกทิ้งร้างไปโดยสาเหตุยังคงเป็นปริศนานักวิจัยตั้งสมมติฐานว่าบนที่ราบสูงตำแหน่งที่ตั้งของซื้อเหมาเคยเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงของสภาพภูมิอากาศในช่วง 2,000 ถึง 1,700 ปีก่อนคริสต์ศักราชอากาศจากอบอุ่นกลายเป็นเย็นและแห้งแล้งฝนลดลงทะเลสาบเหือดแห้งป่าไม้หายไปและทะเลทรายเริ่มลุกคืบทำให้การเกษตรล้มเหลวชาวซื้อเหมาอาจต้องย้ายถิ่นไปยังที่ราบตอนกลางที่สภาพอากาศยังเอื้อต่อการอยู่รอดข้อสนับสนุนคือหลังจาก 1,800 ปีก่อนคริสต์ศักราชร่องรอยของการอยู่อาศัยในซื้อเหมาหายไปแต่ก็มีทฤษฎีอื่นที่เป็นไปได้เช่นการใช้ทรัพยากรอย่างหนักจนหมดหรือความขัดแย้งกับกลุ่มอื่นแต่ทฤษฎีเหล่านั้นก็ยังไม่มีหลักฐานหนักแน่นพอทำให้นักวิจัยส่วนใหญ่เชื่อว่าสภาพภูมิอากาศคือตัวการหลักของการล่มสลายแหล่งโบราณคดีนี้ถูกฝุ่นหินและความเงียบปกคลุมมานาน 4,300 ปีแต่ในวันนี้ซื้อเหมาไม่ใช่เมืองที่ถูกลืมอีกต่อไปหลักฐานทางโบราณคดีที่ค้นพบได้เปิดเผยความลับอันล้ำค่าท้าทายความเข้าใจของเราเกี่ยวกับอารยธรรมจีนยุคแรกเริ่มและการขุดค้นที่นี่ยังไม่สิ้นสุดอาจมีสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากมายรอการค้นพบในอนาคต